จิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุดครับผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับต้องบอกเลยว่าบทเรียนในวันนี้ครับคือจิตวิทยาการอ่านใจคนที่แม่นจนน่ากลัวครับหากคุณอยากรู้ลึกไปถึงจิตใต้สำนึกของคนโดยที่ไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายบอกหนังสือเล่มนี้อาจจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือจิตวิทยาอ่านใจคนกันครับ You are listening to the Library Podcast. เส้นทางพิชิตความสำเร็จสู่การเป็นผู้ชนะของชีวิต The Path of Life Victory งานอีเวนต์ครั้งแรกจาก The Library Learn ที่จะทำให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้และค้นหาความสำเร็จของชีวิตไม่ว่าทุกท่านจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรงานอีเวนต์นี้ครับจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในงานจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านได้เข้าร่วมสนุกและทำกิจกรรมในการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองหากทุกท่านต้องการรายล้อมไปด้วยคนที่มี growth mindset ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองในงานนี้คือที่ที่เหมาะสมกับทุกท่านครับงานจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่24มีนาคมเวลา 9:30 นถึง 5:00 นณโรงแรมซัมเมอร์เซตเอกมัยแบงคอกโดยทุกท่านครับจะได้ค้นหาตัวตนและค้นพบแนวทางสู่ความสำเร็จของตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความรู้ที่จะถูกนำไปต่อยอดได้ทั้งชีวิตในงานทุกท่านจะได้พบกับผมนะครับไลออนยูวสิทธิ์แล้วก็สปีกเกอร์รับเชิญที่จะมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านในงานรวมถึงของรางวัลที่จะแจกในงานอีกด้วยฉะนั้นหากท่านใดที่สนใจซื้อบัตรและต้องการร่วมมาเรียนรู้กับเราหรือมาเจอตัวผมด้วยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @the library ครับหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ลิงก์ description นี้รีบจับจองที่นั่งนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดคุยหนังสือ Mini Reader ครับจิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุดผมขอสารภาพก่อนเลยว่าผมยังไม่รู้เลยครับว่าจะสรุปอย่างไรเพราะว่ามันเนื้อหาเขาลึกมากแต่ผมจะค่อยๆนำเนื้อหาที่สำคัญมาให้คุณผู้ฟังลองเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันจิตวิทยาครับเราเกี่ยวโยงกับสิ่งนี้24ชั่วโมงไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามถ้าเราไม่เท่าทันวิชาหรือเกมนี้เราก็อาจจะถูกหลอกได้หรือบางทีเราก็อาจจะไม่เท่าทันตัวเองถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของจิตวิทยามนุษย์ครับหนังสือเล่มนี้บอกไว้ก่อนว่าถ้าคุณอ่านใจคนออกคุณรบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งครับคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับสำหรับตัวผมเองเรื่องของจิตวิทยาจะทำให้คุณมีอำนาจและมีความได้เปรียบในการ 1. คาดเดาสถานการณ์ 2. เข้าถึงใจคนคุณจะรู้ว่าพอจะมีอะไรบ้างที่คนคนนั้นชื่นชอบพอที่จะทำให้เขารู้สึกเข้ามาให้ความสนใจเราได้ถ้าคุณอ่านใจคนเป็นแต่ผมก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาฝึกครับรวมถึงคนที่จะอ่านคนออกคนคนนั้นจะต้องมีวุฒิภาวะเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะเข้าใจเองว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันเกี่ยวโยงกันอย่างไรเรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนครับทำไมเราถึงสามารถอ่านคนได้มนุษย์จะมีจิตใจหลักๆอยู่2แบบครับจริงๆมีเยอะกว่านั้นแต่ผมจะจำแนกเป็น2แบบคือ1คือจิตใต้สำนึก2จิตสำนึกสิ่งที่แสดงตัวตนของเราออกมาชัดเจนมากที่สุดใช่ครับมันคือจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกแสดงตัวตนที่แท้จริงของเราออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยน้ำเสียงการพูดกิริยาท่าทางบุคลิกสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้ควบคุมครับแต่จิตใต้สำนึกทำให้เราแสดงสิ่งเหล่านั้นออกมาอาจจะมาจากประสบการณ์การถูกเลี้ยงดูส่วนแรกที่ผู้เขียนเขาแนะนำก่อนก็คือคุณเดวิดนะครับเขาบอกว่าถึงแม้คุณผู้ฟังจะเคยเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาคร่าวๆมาก่อนแล้วคือก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้ทำหนังสือเกี่ยวกับการอ่านคนของ FBI การหลบตาอาจจะไม่ได้หมายความว่าอีกคนกำลังประหม่าการแต่งตัวไม่ให้เกียรติสถานที่อาจจะไม่ได้หมายความว่าอีกคนนั้นเป็นคนที่ยากจนไม่ขยันมันอาจจะไม่มีกลยุทธ์ในการอ่านคนตายตัวครับการสวมสร้อยที่มีสัญลักษณ์ทางศาสนาก็อาจจะไม่ได้สะท้อนถึงการยึดถือค่านิยมทางจิตวิญญาณเพราะมันไม่จริงเสมอไปผมว่าตรงนี้แหละครับที่มันมีความยากขึ้นมาสิ่งที่เราเชื่อว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้บางทีมันอาจจะตรงกันข้ามคุณจึงต้องสังเกตให้หนักและอย่ายึดติดกับสิ่งที่ผมพูดครับอาจจะดูแปลกๆแต่เดี๋ยวคุณจะเข้าใจ
เรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนครับจริงๆแล้วพวกเขาคิดอะไรอยู่เราจะมาถอดความคิดจิตใจผ่านคำพูดกันผมว่าส่วนหนึ่งที่มันน่าสนใจมากเลยก็คือสมมุตินะครับหากคนคนหนึ่งกำลังทำอะไรที่มันผิดปกติและสิ่งนั้นเป็นความผิดเราจะสังเกตสิ่งที่เขาพูดได้หากคนคนนั้นพยายามแทนสรรพนามด้วยคำว่าเราหรือเขาแต่ไม่พูดว่าตัวฉันหรือชื่อของตัวเขาเองมันอาจจะมีความหมายว่าเขากำลังโกหกเขาอยู่ครับสรรพนามแทนบุคคลมันสะท้อนอะไรได้อย่างน่ามหัศจรรย์เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ฟังกลับมาเข้าห้องเรียนภาษาไทยสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเองก็หลับในช่วงเวลานั้นเหมือนกันผมจะมาเริ่มตรงนี้ก่อนคำสรรพนามจะแบ่งออกมาได้เป็น3มุมมองครับสรรพนามบุรุษที่1ก็คือฉันของฉันเราและของเราสรรพนามบุรุษที่2ก็คือคุณและของคุณก็คืออีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองสรรพนามบุรุษที่3คือผู้ที่ถูกกล่าวถึงอันนี้เป็นพื้นฐานภาษาไทยครับผมจะยกตัวอย่างเรามาลองดูตัวอย่างการกล่าวคำชมในชีวิตประจำวันสักหน่อยหากมีใครคนหนึงเดินมาหาคุณผู้ฟังแล้วชมว่าเราชอบผลงานของคุณมากเลยนะประโยคนี้จะมีความจริงใจครับแต่ถ้าลองเปลี่ยนดูการนำเสนอยอดเยี่ยมเลยอะไรหายไปครับคำสรรพนามหายไปในแวดวงจิตวิทยาเขาจะตีความหมายว่าคนคนนี้กำลังแสดงระยะห่างระหว่างคำชมกับตัวเขาไม่จริงใจนั่นเองและผู้ที่อยู่ในแวดวงกฎหมายก็คุ้นเคยกับหลักการนี้ครับเขาจะรู้ได้ทันทีเมื่อมีคนแจ้งความเท็จสมมุตินะครับรถยนต์ถูกขโมยคนที่แจ้งความเท็จมักจะเผลอพูดว่ารถนั่นหรือรถคันนั้นแทนที่จะพูดว่ารถของฉันหรือรถของเรามันอาจจะไม่ได้มีความหมายว่าอีกฝ่ายกำลังแจ้งความเท็จ100%แต่มันถือเป็นเบาะแสแรกที่สำคัญครับเพราะจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนี้หากเอามาประกอบกันคุณอาจจะได้คำตอบโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวเลยก็ได้ทีนี้การใช้ภาษาอีกรูปแบบหนึ่งครับที่แสดงออกว่าอีกคนเป็นคนมีความรับผิดชอบหรือไม่หัวข้อนี้คือสร้างระยะห่างผ่านการใช้ภาษาครับการใช้รูปประโยคที่ประธานเป็นผู้กระทำนั้นมีความชัดเจนและตรงไปตรงมาเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเห็นภาพเลยสมมุตินะครับคุณเดวิดเขายกตัวอย่างว่าประโยคแรกครับฉันให้ปากกากับเธอ I gave her the pen กับอีกประโยคนึงเปลี่ยนครับปากกานั้นเธอได้ไปจากฉันมันเป็นประโยคที่ประธานถูกกระทำให้สังเกตว่าการปรับเปลี่ยนรูปประโยคและผลลัพธ์มันจะไปลดความรับผิดชอบของผู้พูดลงอีกตัวอย่างหนึ่งครับย้อนกลับไปในวัยเด็กเลยสมมติมีเด็กคนหนึ่งทำเพื่อนล้มหัวแตกหากคุณผู้ฟังเป็นผู้ใหญ่แล้วไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเด็กที่ทำเพื่อนคนนั้นก็อาจจะบอกว่าเขาหัวกระแทกมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะได้ยินคำตอบว่าหนูทำเขาหัวกระแทกไม่มีทางครับเพราะมันเป็นสัญชาตญาณการปกป้องตัวเองฉะนั้นเวลาเกิดความผิดพลาดขึ้นตรงนี้สามารถดูความรับผิดชอบของคนคนนั้นได้หากเขาขึ้นต้นด้วยความผิดของคนอื่นก่อนแล้วเอาสรรพนามที่1หรือตัวเขาเองไปอยู่หลังสุดเลยมันอาจจะมีความหมายว่าเขาไม่ได้อยากรับผิดชอบขนาดนั้นมันทำให้ผมเห็นว่ายิ่งคนคนหนึ่งใช้ภาษาที่ดึงตัวเองออกห่างจากสถานการณ์มากเท่าไหร่มันอาจจะมีความหมายโดยในว่าเขาไม่ได้ชื่นชอบสถานการณ์นั้นเขารู้สึกวิตกกังวลกับสถานการณ์นั้นหรือเขาอาจกำลังโกหกกับคุณก็ได้มันจะไม่มีผลลัพธ์ที่ตายตัวแต่มันเป็นเบาะแสที่สำคัญเรามาดูตัวอย่างนี้กันครับสมมุติว่าคุณผู้ฟังมีลูกนะครับแล้วไปถามลูกว่าไปเข้าค่ายสนุกหรือเปล่าถ้าลูกตอบออกมา2แบบนี้คุณจะสามารถทำนายได้ครับแบบ A ก็คือสมมุติลูกบอกว่าหนูไปกินมื้อเช้าแล้วพวกเราก็ไปที่สวนสาธารณะเพื่อเล่นชิงช้ากันจนถึงเวลาที่ตัวหนูได้ไปว่ายน้ำการใช้ภาษาแบบนี้จะเห็นว่ามีการเอาสรรพนามที่1เข้ามาใส่ในประโยคเยอะมันอาจจะแปลได้ว่าอ๋อลูกของคุณชอบไปเที่ยวไปเข้าค่ายจริงๆแต่ถ้าเขาตอบแบบนี้อย่างแรกคือกินมื้อเช้าแล้วพวกเขาก็พาเราไปที่สวนสาธารณะเพื่อเล่นชิงช้าจนถึงเวลาที่พวกเขาส่งเราไปที่สระว่ายน้ำถ้าลูกของคุณใช้ภาษาที่มีสรรพนามที่2หรือ3เยอะจนเกินไปเขาอาจจะเบื่อก็ได้ตรงนี้แหละครับเป็นเบาะแสที่น่าสนใจฉะนั้นเวลาคุณผู้ฟังต้องการถามความคิดเห็นที่เขามีต่อสถานการณ์นั้นๆก็ลองดูว่าคำสรรพนามที่เขาใช้สรรพนามแบบไหนเกิดขึ้นบ่อยที่สุดตัวเขาหรือตัวฝ่ายอื่นพอมาถึงตรงนี้ครับบทก่อนหน้านี้เป็นการแนะนำพื้นฐานของการใช้ภาษาซึ่งยังอยู่ในวงแคบๆนะครับและอีกครั้งหนึ่งนะครับคำพูดเพียงประโยคเดียวไม่สามารถพิสูจน์ได้ทุกอย่างบางคนที่มีบุคลิกแบบเปิดเผยหรือ extrovert มักจะชื่นชอบการพูดจากมุมมองของตัวเองเขาก็อาจจะใส่สรรพนามที่1เยอะหน่อยแต่คนที่เป็น introvert หรือตัวผมเองเนี่ยครับมักจะเว้นระยะห่างปลอดภัยไว้ช่วงหนึ่งเสมอเช่น
มันก็น่าสนใจดีนะผมอาจจะไม่ได้ใส่สรรพนามที่หนึ่งเข้าไปเพราะมันเป็นธรรมชาติของตัวผมประมาณนี้ครับหนังสือเล่มนั้นน่าดึงดูดใจกับฉันชอบหนังสือเล่มนั้นมันก็เริ่มแตกต่างแล้วใช่ไหมครับทีนี้แหละครับนี่เป็นแค่ส่วนแรกครับหลังจากนี้จะยากและซับซ้อนกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปครับบทที่2ครับคนเรามองหรือรู้สึกกับคนอื่นอย่างไรผมจะยกตัวอย่างในแวดวงการใช้กฎหมายเวลาสืบสวนนะครับคนที่อยู่ในแวดวงการบังคับใช้กฎหมายจะรู้ว่าเหยื่ออาชญากรรมรุนแรงทุกๆครั้งเวลาที่ให้คำสารภาพเขาจะไม่ใช้คำว่าเราครับไม่ใช้เลยพวกเขามักจะเล่าถึงเหตุการณ์ในลักษณะที่แยกตัวเองออกจากผู้ก่อเหตุเช่นชายคนนั้นมาทำร้ายตัวฉันเขาจับฉันขึ้นรถและคุณจะไม่มีทางได้ยินว่าเราขึ้นไปบนรถแทนที่จะพูดว่าเราแวะเติมน้ำมันเหยื่อก็อาจจะพูดว่าเขาแวะเติมน้ำมันเพราะการอธิบายเรื่องราวโดยใช้คำว่าเราในเชิงจิตวิทยาครับมันแสดงถึงความสนิทสนมตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจหากใครคนใดคนหนึ่งพูดถึงเรื่องของการอยู่ร่วมกันกับคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามและใช้คำว่าเราคุณก็อาจจะแปลความหมายได้ว่าอ๋อคนนั้นรู้สึกสนิทสนมกับกลุ่มของเขาแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามไม่ใช้คำว่าเราเลยและเขาแยกตัวเองออกมาจากกลุ่มคนอาจจะแทนด้วยคำว่าเขาหรือแทนด้วยคำว่าฉันคุณก็อาจจะพอทำนายได้บ้างว่าเอ๊ะเขาอาจจะมีปัญหากับกลุ่มคนที่เขาอยู่ด้วยหรือเปล่าทีนี้เรามาในบริบทชีวิตประจำวันครับสำหรับใครที่มีแฟนนะครับเรามาสังเกตตรงนี้กันเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับเราสามารถนำข้อมูลนี้ไปใช้สังเกตบทสนทนาที่มันไม่มีพิษภัยอะไรในชีวิตประจำวันได้แต่คุณจะสามารถคาดการณ์ได้ตั้งแต่ตอนนี้สมมติคุณผู้ฟังมีแฟนครับแล้วก็กำลังเข้าไปร้านอาหารออกมาไปกำลังไปที่จอดรถแล้วแฟนของคุณก็ถามขึ้นมาว่าเราจอดรถไว้ตรงไหนนะอันนี้เป็นคำถามที่ใส่ซื่อครับถ้าแฟนคุณถามแบบนี้สบายใจได้ครับเขารู้สึกสนิทสนมกับคุณแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเขาเปลี่ยนเขาถามว่ารถของคุณจอดอยู่ตรงไหนคุณอาจจะต้องเริ่มสังเกตอะไรบางอย่างเลยครับมันอาจจะไม่ได้ทำนายว่าอีกฝ่ายไม่รู้สึกสนิทสนมแต่คุณพอจะรู้สึกได้ถึงความไม่สนิทบางอย่างมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้มันอาจจะไม่ได้แสดงออกถึงความแบ่งแยกเพราะถ้าหากนั่นเป็นรถคุณจริงๆสิ่งที่แฟนของคุณถามมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่การเปลี่ยนจากรถของคุณเป็นรถของเรานั้นจะแฝงนัยยะเล็กๆถึงความมีส่วนร่วมฉะนั้นสมมติคุณผู้ฟังกำลังจะจีบใครอยู่และเขาเริ่มพูดคุยโดยใช้คำว่าเราขึ้นมายินดีด้วยครับคุณอาจจะเข้าถึงความสนิทสนมระหว่างตัวคุณทั้งสองได้แล้วการปรับใช้รูปประโยคนั้นพบได้ในทุกแวดวงครับในแวดวงการทำงานก็เช่นกันงานวิจัยหนึ่งพบว่าบริษัทที่พนักงานมักเอ่ยถึงที่ทำงานของตัวเองว่าบริษัทนี้หรือบริษัทนั้นแทนที่จะพูดว่าบริษัทของผมหรือบริษัทของเราบางทีเขาอาจจะเรียกเพื่อนร่วมงานของตัวเองว่าพวกเขาแทนที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานของเราของตัวผมเองคนที่ใช้สรรพนามที่มีระยะห่างมักมีกำลังใจในการทำงานต่ำและมีอัตราการเปลี่ยนงานที่สูงฉะนั้นครับถึงแม้ว่าคำพูดลอยๆเพียงประโยคเดียวอาจไม่ได้มีความหมายอะไรแต่รูปประโยคที่คุณพบบ่อยจนเป็นแบบแผนซ้ำๆมันจะเปิดเผยทุกอย่างในหัวข้อต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของอำนาจและสถานะในความสัมพันธ์ครับมนุษย์เป็นสัตว์สังคมใช่ไหมครับมนุษย์จำเป็นที่จะต้องอยู่รวมกันในการทำงานในการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวหลีกเลี่ยงไม่พ้นเรื่องของอำนาจครับอำนาจในที่นี้ก็คือใครที่มีอำนาจสูงกว่าก็จะสามารถร้องขอให้อีกฝ่ายทำในสิ่งที่คนนั้นต้องการฉะนั้นเราจะมาทำความเข้าใจสิ่งนี้กันมันเป็นกฎสากลที่ไม่มีระบุไว้เป็นลายลักษณ์อักษรครับผู้ที่มีสถานะด้อยกว่าจะไม่ออกคำสั่งกับผู้ที่มีสถานะสูงกว่าแน่นอนข้อนี้ตรงตัวครับคุณผู้ฟังจะไม่มีทางเห็นพนักงานไปชี้นิ้วบอกให้หัวหน้าทำบางสิ่งบางอย่างแน่ๆนอกเสียจากว่าจะขอร้องให้หัวหน้าทำให้เวลาคุณผู้ฟังไปที่เครื่องบินพนักงานต้อนรับก็อาจจะบอกว่าเชิญผู้โดยสารกลับที่นั่งแต่คุณจะไม่มีทางได้ยินพนักงานบอกว่านั่งลงเดี๋ยวนี้ไม่มีทางครับสามัญสำนึกและผลการวิจัยแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสถานะและความสุภาพครับพูดง่ายๆก็คือเมื่อเราร้องขอหรือเรียกร้องจากใครสักคนเราจะปรับภาษาให้เหมาะสมกับขนาดของคำขอและความแตกต่างของอำนาจโดยอัตโนมัติครับมันอยู่ในสัญชาตญาณของพวกเราเลยและอีกกฎหนึ่งที่มันน่าสนใจครับมันเป็นกฎที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือยิ่งคุณต้องพูดหรือทำน้อยเท่าไหร่เพื่อขอความร่วมมือแสดงว่าคุณมีอำนาจมากขึ้นเท่านั้นผมว่าตรงนี้มันน่าสนใจมากสมมติผมเป็นหัวหน้าถ้าผมต้องการให้อีกฝ่ายทำอะไร
ผมอาจจะไปแค่ประโยคเดียวแต่สมมุติถ้าผมเป็นลูกน้องผมอาจจะต้องร่างประโยคเลยหรือบางทีผมอาจจะต้องเขียนหนังสือด้วยผมอาจจะต้องทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะร้องขอให้คนที่มีอำนาจสูงกว่ากระทำยิ่งตัวผมมีอำนาจก็เท่ากับว่าผมจะทำน้อยลงพูดน้อยลงเพื่อขอความร่วมมือจากอีกฝ่ายในทำนองเดียวกันครับสมมุติคุณเป็นคนคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องทำงานของอีกคนเธอปิดประตูคุณเลยไม่ได้ยินว่าเธอถามว่าอะไรเพราะว่าคุณได้ยินคำตอบหนึ่งโดยบังเอิญระหว่างคำตอบที่หนึ่งคุณกำลังพูดเรื่องอะไรกับคำตอบที่สองฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดเรื่องอะไรคุณผู้ฟังลองมาเดาคำตอบดูครับคำตอบแบบไหนที่บ่งบอกว่าคนที่พูดมีสถานะสูงกว่าหรือด้อยกว่าคำตอบก็คือคำตอบ A ครับคุณกำลังพูดเรื่องอะไรสมมุติว่าผมเป็นพนักงานคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องแล้วผมโพล่งออกมาเลยคุณกำลังพูดเรื่องอะไรกับแทนที่ผมจะพูดว่าผมไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรครับคุณผู้ฟังอาจจะพอเดาได้ว่าอ๋อถ้าหากผมใช้คำตอบ A แสดงว่าตัวผมนี่แหละเป็นคนมีอำนาจหากคุณสังเกตตรงนี้ได้คุณจะเริ่มรู้เลยว่าคุณควรจะวางตัวกับใครอย่างไรเมื่อไหร่และทิปส์เล็กๆน้อยๆในการสังเกตพฤติกรรมนะครับสมมติคุณเห็นใครสองคนกำลังยืนคุยอยู่ไกลมากเลยคุณไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่สักพักหนึ่งมีคนหนึ่งชี้นิ้วไปที่อีกฝ่ายคุณอาจจะเริ่มพอเดาได้ว่าถ้าเป็นในแวดวงการทำงานคนที่ชี้นิ้วจะต้องมีอำนาจมากกว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนครับหากคนหนึ่งยกมือชี้ไปที่อีกคนแม้ว่าคุณจะไม่ได้ยินว่าพวกเขาพูดอะไรกันคุณย่อมรู้ว่าคนที่ชี้คือคนที่กลุ่มอำนาจหรือรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจเพราะเชื่อว่าตัวเขามีจริยธรรมที่สูงกว่าเลยสามารถชี้ได้นี่จึงเป็นเหตุผลครับทำไมเราถึงไม่ควรชี้ใครสุ่ม4สุ่ม5เพราะถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้านายเขาแล้วคุณไปชี้เขามันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ากำลังโดนบงการแปลกๆครับทางแก้ก็คือเปลี่ยนจากชี้เป็นผายมือเท่านั้นเองครับในการคำขอโทษก็เช่นกันคุณสามารถวัดได้ว่าอีกฝ่ายให้ความเคารพคุณขนาดไหนสมมติว่าคุณผู้ฟังเป็นคนที่มีตำแหน่งมีอำนาจระดับหนึ่งแล้วคุณไม่รู้ว่าลูกน้องคิดอย่างไรกับคุณสมมติลูกน้องคุณทำอะไรผิดคุณสามารถใช้ตรงนี้วัดได้ครับอย่างไรเราจะมาเปิดฉากนี้กันสมมุตินักเรียนใน100คนหนึ่งเดินชนในพลที่เดินเข้าไปในห้องโถงสักพักนักเรียนใน100คนนั้นก็จะต้องกล่าวว่าผมขอโทษครับใช่ไหมครับคุณจะไม่มีทางได้ยินนักเรียนใน100คนนั้นกล่าวว่าโทษทีไม่มีทางครับเพราะมันเป็นคำที่แสดงถึงการไม่เคารพนั่นเองเรามาเริ่มตรงนี้กันยิ่งเราเคารพอีกฝ่ายมากเท่าไหร่หากเราทำผิดเราจะขอโทษด้วยการมีสรรพนามที่หนึ่งเข้าไปด้วยแต่ตรงกันข้ามครับหากอยู่ดีๆนักเรียนใน100คนนั้นโผล่ออกมาว่าโทษทีครับท่านในกรณีนี้มันอาจจะพอใช้ได้ครับแต่มันก็แปลกๆอยู่ดีมันอาจสะท้อนถึงบางสิ่งบางอย่างในตัวนักเรียนใน100คนนั้นอยู่ก็ได้ 1. ใน100คนนั้นอาจจะรู้สึกไม่ชอบหน้าในพลคนนั้นไม่พอใจหรือเขาเป็นคนที่ไม่รู้กาลเทศะทีนี้เปลี่ยนจากการเดินชนครับสมมุตินักเรียนใน100คนนั้นทำเครื่องดื่มหกใส่ในพลแล้วก็พูดว่าโทษทีครับท่านอันนี้ไม่เพียงพอแน่นอนครับเหตุการณ์นี้นักเรียนใน100คนนั้นจะต้องพรั่งพรูคำขอโทษออกมาโดยใช้สรรพนามบุรุษที่1ด้วยถ้าถึงขั้นนี้แล้วนักเรียนใน100คนนั้นยังพูดว่าโทษทีครับท่านอยู่เขาควรได้รับการตรวจสอบสุขภาวะทางอารมณ์หนังสือเล่มนี้เขียนไว้แบบนี้เลยครับต่อไปเราจะมาอ่านอารมณ์ของคนกันครับอารมณ์แรกเลยวิตกกังวลหากคนคนหนึ่งกำลังวิตกกังวลครับเราจะมาไขความลับตรงนี้กันก่อนถ้าคุณเคยอยู่ในช่วงเครียดจัดจนสมองตื้อไปหมดหรือหายใจติดขัดเมื่ออยู่ในภาวะกดดันต้นเหตุของอาการเหล่านี้คือการจดจ่อกับตัวเองมากเป็นพิเศษครับกิจกรรมที่ปกติทำได้โดยอัตโนมัติหรือทำได้โดยไม่รู้ตัวก็อาจจะถูกขัดจังหวะโดยการตระหนักรู้หรือคุ้นคิดเกี่ยวกับกิจกรรมนั้นสมมุตินะครับผมขีดเส้นสีขาวไว้บนพื้นแล้วบอกคุณผู้ฟังว่าเนี่ยให้เดินเส้นสีขาวจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งคุณก็ทำได้ง่ายๆใช่ไหมครับแต่ทีนี้ผมเปลี่ยนรูปแบบผมให้โจทย์เส้นสีขาวเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณเผลอเดินหลุดออกจากเส้นสีขาวเมื่อไหร่ผมจะยิงคุณทิ้งมันจะเริ่มมีความกดดันใช่ไหมครับจากการเดินปกติที่เคยทำได้ง่ายมากเลยพอมันมีอะไรมาเดิมพันเท่านั้นแหละคุณจะกังวลคุณจะเริ่มตระหนักหรือระแวงไปทุกฝีก้าวเลยและบางทีคุณอาจจะพลาดเพราะความตระหนักนั้นด้วยเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับเมื่อเดิมพันมันสูงขึ้นความกังวลก็จะเพิ่มขึ้นและความสามารถในการรู้คิดของเราก็เริ่มด้อยประสิทธิภาพลง
ผลลัพธ์ก็คือประสิทธิภาพการทำงานมันก็แย่ลงนั่นเองฉะนั้นเรามาดูตรงนี้กันครับแล้วเวลาคนคนหนึ่งวิตกกังวลเนี่ยเขาจะมีโอกาสแสดงออกทางร่างกายอย่างไรบ้างอย่างแรกครับสีหน้าของคนคนนั้นจะแดงก่ำหรือซีดจากความกลัวเขาอาจจะหายใจถี่และมีเหงื่อออกมากขึ้นให้สังเกตว่าเขาพยายามจะควบคุมลมหายใจเพื่อให้ตัวเองสงบลงหรือเปล่าความพยายามสงบสติอารมณ์ของเขาจะแสดงออกผ่านการหายใจเข้าออกลึกๆและมีเสียงดังครับผมว่าตรงนี้สามารถเอาไปสังเกตได้สมมติคุณผู้ฟังนั่งอยู่ข้างๆแล้วอยู่ดีๆอีกคนหายใจแรงหายใจเข้าลึกหายใจออกก็มีเสียงออกมาเขากังวลอะไรอยู่หรือเปล่าหรือเขาพยายามสงบสติอารมณ์อยู่หรือไม่ตรงนี้ผมใช้อ่านคนนะครับเวลาพูดคุยกับคนผมมักจะเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าเวลาหายใจเบาๆอย่าให้มีเสียงเพราะถ้ามันมีเสียงผมอาจจะถูกอ่านว่ากำลังกังวลอยู่ก็ได้อย่างที่สองครับเสียงสั่นหรือตัวสั่นอันนี้ตรงตัวครับเวลาคนคนหนึ่งพูดในที่สาธารณะบางคนจริงๆเป็นคนส่วนใหญ่จะเสียงสั่นครับเพราะกำลังวิตกกังวลอยู่นั่นเองหรือถ้าคนคนนั้นพยายามซุกมือก็อาจจะเป็นการพยายามซ่อนอาการสั่นที่ควบคุมไม่ได้ 3. กลืนน้ำลายลำบากเหมือนมีอะไรมาจุกในลำคอการกระแอมในลำคอก็เป็นสัญญาณของความประมาทเช่นกันครับความวิตกกังวลทำให้เกิดเสมหะคนที่ต้องพูดในที่สาธารณะแล้วประมาทจึงมักจะกระแอมก่อนพูดเสมออันนี้ผมก็เป็นเวลาจะพูดในที่ประชุมมันจะต้องมีกระแอมก่อนครับเพราะเสมหะมันจะมาเวลาวิตกกังวลเสมหะมันชอบมาครับระบบร่างกายกำลังแกล้งเรานั่นเอง 4. การเปลี่ยนไปของเสียงในรูปแบบต่างๆเส้นเสียงก็เหมือนกล้ามเนื้อส่วนอื่นตรงที่จะบีบรัดเมื่อคนคนนั้นเกิดความเครียดจึงทำให้ระดับเสียงหรือโทนเสียงสูงขึ้นอันนี้ส่วนใหญ่คุณผู้หญิงจะเป็นใช่ไหมครับเวลากังวลเสียงเขาจะค่อนข้างสูงโทนเสียงมันจะเริ่มสูงขึ้นนั่นเองนี่คือภาษาของความวิตกกังวลครับต่อไปเราจะมาอ่านคนเรื่องของความโกรธครับความกลัวอาจนำไปสู่ความโกรธผู้เขียนครับคุณเดวิดเขาบอกเอาไว้ว่าหากปกติครับคนคนหนึ่งเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองต่ำและรู้สึกไม่สบายใจเวลามีความจริงบางอย่างมากระทบต่อภาพลักษณ์มันก็จะทำให้คนคนนั้นกลายเป็นคนขี้กลัวมากขึ้นส่วนหนึ่งมันเป็นสัญญาณของความทะนงตนครับมันอาจจะบอกว่าเรานั้นอ่อนแอและตกอยู่ในอันตรายพูดง่ายๆก็คือมนุษย์ทุกคนมีอีโก้ครับและเจ้าอีโก้นั้นมันเปราะบางมากมันจะอิงอยู่กับความเคารพในตัวเองยิ่งความเคารพในตัวเองต่ำอีโก้ยิ่งสูงใครไปแตะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้จะต้องโกรธจะต้องแสดงจุดยืนออกไปโดยที่ไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงแต่คนที่มีเซลฟ์เอสตีมหรือเห็นคุณค่าในตัวเองสูงอีโก้เขาจะต่ำใครทำอะไรก็เฉยใครทำอะไรก็ยังสุขุมได้คิดเป็นเหตุเป็นผลเวลาเจอสถานการณ์ที่มันมีวิกฤตเกิดขึ้นผมว่าความโกรธเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะเรียนรู้ครับเพราะหลายครั้งเจ้าอารมณ์นี้มันพาเราไปสู่หุบเหวแห่งความล้มเหลวความโกรธคืออะไรแล้วมันมาอย่างไรเขาบอกว่าคนที่กำลังโกรธครับส่วนหนึ่งมาจากความรู้สึกกลัวโกรธกับกลัวเป็นซับเซตที่อยู่ด้วยกันความกลัวนำไปสู่ความโกรธคนจะตอบสนองต่อความกลัวด้วยความโกรธเพื่อความทะนงตนเมื่อความทะนงตนครับพยายามที่จะชดเชยความรู้สึกสูญเสียความโกรธจะสร้างภาพลวงของการมีอำนาจควบคุมสมมตินะครับมีผู้บริหารคนหนึ่งแล้วกันถูกตำหนิเล็กน้อยแล้วอยู่ดีๆเขาแสดงความโกรธออกมาก่อนเลยมันก็อาจจะมีความหมายว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากลัวว่าเขาจะเสียภาพลักษณ์เลยเอาความโกรธมาครอบเอาไว้แล้วให้คุณรับอารมณ์นั้นไปแทนเรามาดูเคสสตั๊ดดี้ที่หนังสือเล่มนี้ยกตัวอย่างครับเพราะว่าบางทีหลายครั้งเราทุกคนเลยตัวผมเองด้วยอาจจะเป็นแบบนั้นสมมติคุณผู้ฟังขับรถอยู่แล้วมีคนขับรถปาดหน้าคนกลางถนนสิ่งนี้เป็นสิ่งเราครับคุณเริ่มรู้สึกสูญเสียการควบคุมสถานการณ์ขณะที่ต้องหักหลบหรือคุณกระทืบเบรกเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุสิ่งนี้ทำให้คุณเริ่มหวาดกลัวคุณเริ่มคิดภาพแล้วว่าโอ้โหถ้าเมื่อกี้เบรกไม่ทันนี่ชนแน่ๆเลยเมื่อคุณคิดถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นคุณเลยย้ายความโกรธของคุณไปไว้ที่คนขับรถคันนั้นพูดง่ายๆก็คือคุณโกรธคนขับรถเพราะว่าคุณเริ่มมาจากความกลัวที่จะชนก่อนหน้านี้นั่นเองเคสสตั๊ดดี้ที่2ลูกของคุณไม่ยอมสวมเสื้อคลุมกันหนาวนี่คือสิ่งเราครับสักพักคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้คุณอาจจะเริ่มกลัวว่าลูกของคุณไม่ฟังคำสั่งคุณลูกของคุณเริ่มไม่เคารพคุณหรือเปล่า
คุณกลัวเลยว่าต่อไปลูกจะไม่ฟังในสิ่งที่คุณพูดคุณเปลี่ยนความรู้สึกกลัวนั้นเป็นโกรธเพื่อให้เธอกลับมาฟังคุณกรณีที่3ครับมีโอกาสเจอสูงมากมีคนทำตัวหยาบคายใส่คุณครับทีนี้แหละครับนี่คือสิ่งเร้ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเป็นใครการไม่ให้เกียรติกันนั้นอาจทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะเริ่มกลัวแล้วว่าคนคนนี้หยาบคายใส่เราแล้วคนอื่นจะมองเราอย่างไรถ้าเรายอมไปเรื่อยๆเราจะต้องสูญเสียความเคารพจากคนอื่นแน่เลยคุณจะเริ่มกลัวครับสักพักคุณเริ่มเปลี่ยนความกลัวเป็นความโกรธเพราะคนอื่นปฏิบัติและมีปฏิสัมพันธ์กับคุณไม่เหมือนกับที่คุณคาดหวังไว้ผมว่าตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจถ้าคิดตามหลักเหตุผลความโกรธไม่ได้มอบความพึงพอใจหรือความผ่อนคลายจิตใจได้เลยมันคือการที่ความทะนงตนหรืออีโก้ของเราสร้างกลไกการป้องกันตัวจากความรู้สึกกลัวหรือความรู้สึกเปราะบางครับมันยิ่งทำให้เราสูญเสียการควบคุมมากขึ้นเรื่อยๆเราจะกลายเป็นคนอ่อนไหวทางอารมณ์มากขึ้นทุกครั้งที่เราใช้ความโกรธที่รุนแรงเป็นแรงผลักดันความคิดและการกระทำแปลได้อีกอย่างคือยิ่งคุณเอาความโกรธมากลบความกลัวคุณจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองแย่ลงไปเรื่อยๆครับคุณจะสูญเสียความเคารพตัวเองลงไปเรื่อยๆนั่นเองต่อไปครับคุณผู้ฟังน่าจะเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นความรู้ที่หนักมากเลยเรามาเรียนรู้บทต่อไปกันประเมินความจริงใจและความซื่อตรงครับผมว่าตรงนี้น่าสนใจเดี๋ยวจะเป็นหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะนำมาให้แล้วกันถ้าอยากเรียนรู้ต่อเดี๋ยวผมอาจจะเอามาทำพาร์ท 2นะครับแต่ผมว่าพาร์ทนี้น่าสนใจมากและผมก็เพิ่งมารู้จากหนังสือเล่มนี้เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคนที่คุยด้วยมีเจตนาบางอย่างแอบแฝงหรือเปล่าคุณควรตั้งคำถามกับตัวเองว่าคนคนนี้ดูเป็นคนที่น่าจะเปิดใจกับคุณและยินดีที่จะพูดคุยด้วยความจริงใจหรือไม่หรือเขาดูมีเล่ห์เหลี่ยมอีกอย่าง2 อย่างที่ยังไม่ได้งัดออกมาใช้ฉะนั้นเราจะมาหาคำตอบตรงนี้ให้ครับมีอยู่การทดลองนะครับที่ผู้เขียนเขานำมาสื่อสารกับเราผมจะเล่าผลการวิเคราะห์ก็คือเขาพบว่าทุกๆงานวิจัยคนที่มีแนวโน้มที่จะให้ความร่วมมือจะมีการแสดงออกทางอารมณ์มากกว่าการแสดงออกทางอารมณ์เป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนถึงการให้ความร่วมมือและความรู้สึกน่าไว้วางใจหากคนข้างๆคุณแสดงความรู้สึกกับคุณมากเลยเขาอาจจะไว้ใจคุณก็ได้ครับงานวิจัยนี้เราจะมาดูตรงนี้กันครับเขาพบว่าการตั้งสมมติฐานข้อหนึ่งเกี่ยวกับงานวิจัยนี้เขาอยากประเมินว่าใครมีแนวโน้มที่จะให้ความร่วมมือกับการทดลองนี้บ้างสิ่งที่เขาค้นพบโดยมีความแม่นยำจนน่ากลัวครับย้ำนะครับแม่นยำจนน่ากลัวก็คือหากใครคนใดคนหนึ่งบรรยายพฤติกรรมที่ตัวเองกำลังทำมันเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนว่าคนคนนั้นต้องการจะพูดคุยกันอย่างเปิดเผยครับผมจะยกตัวอย่างคุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยขณะมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องทำงานของคุณขณะที่เธอกำลังทำตัวผ่อนคลายก็พูดเสียงดังว่าเดี๋ยวขอฉันตั้งตัวหน่อยโอเคขอนั่งก่อนนะหรือเดี๋ยวฉันขอดื่มน้ำก่อนแล้วกันแม้จะเห็นกันว่าตัวเธอกำลังทำอะไรแต่การบรรยายนี้บ่งบอกถึงความต้องการความโปร่งใสและสายสัมพันธ์ครับสมมติมีใครคนใดคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ห้องคุณผู้ฟังแล้วก็บรรยายว่าขอดื่มน้ำขอนั่งก่อนนะมันมีความหมายแม่นยำเกือบ100%ครับว่าคนคนนั้นจริงใจกับคุณหรือมีความโปร่งใสกับคุณมันทำให้คุณสามารถคาดการณ์แนวโน้มที่อีกฝ่ายจะให้ความร่วมมือมากกว่าการเผชิญหน้าหรือต่อต้านนั่นเองฉะนั้นครับคุณจะเห็นว่าเวลาที่พ่อแม่ครูหรือพี่เลี้ยงเด็กพยายามจะเล่นกับเด็กๆผู้ใหญ่มักบรรยายสิ่งที่ทำไปด้วยเนื่องจากกำลังพยายามสร้างความสัมพันธ์กับเด็กสมมุติผมเล่นกับเด็กอยู่ผมเจอกล่องนึงผมอาจจะบอกน้องๆว่าเรามาเปิดกล่องดูกันดีกว่าโอ้โหน่าสนใจมากเลยไหนเรามาดูซิว่าในนี้มีอะไรหากคุณผู้ฟังเห็นผมพูดแบบนี้ครับมันจะแสดงออกมาได้ทันทีว่าตัวผมกำลังพยายามสร้างสายสัมพันธ์กับเด็กๆอยู่โดยสัญชาตญาณผมอาจจะไม่รู้ตัวเลยนั่นเองตรงนี้แหละครับเป็นส่วนที่ผมสนใจมากคนเราต้องรู้สึกสบายใจกับสิ่งรอบตัวจึงจะบรรยายสิ่งที่ตัวเองทำบางครั้งการทำแบบนี้จึงดูผิดที่ผิดทางและกลายเป็นน่าสงสัยอีกตัวอย่างนึงครับถ้าคนคนนึงทำแบบนี้คุณจะรู้สึกว่ามันแปลกมากคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในแวดวงกฎหมายแต่ก็รู้สึกได้ครับว่ามันแปลกถ้าผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งเดินเข้าสถานีตำรวจพร้อมกับบรรยายการกระทำของตัวเองว่าโอเคคุณตำรวจขอผมถอดแจ็คเก็ตออกแล้วนั่งพักสักครู่นะครับไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ๆครับเพราะในที่แห่งนั้นมันจะต้องมีความวิตกกังวลมีความกดดันแน่ๆในสถานการณ์เช่นนี้พวกเขาก็อาจจะมีเหตุผลที่จะปกป้องตัวเองในการติดต่อช่วงแรกๆเพราะมันแปลกครับสภาพแวดล้อมบริบทมันขัดแย้งกับการกระทำของคนคนนั้นเอาละครับพอถึงตรงนี้คุณผู้ฟังสามารถอ่านความจริงใจของคนได้ระดับหนึ่งแล้ว
หรือเป็นระดับความสนิทสนมก็ได้ ผมจะสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าคนใกล้ตัวหรือคนที่มีความสัมพันธ์กับคุณมักจะเผลอบรรยายสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนที่คุณอยู่ด้วยเขาอาจจะไว้ใจคุณก็ได้สมมุติผมกับคุณผู้ฟังสั่งสินค้ามาแล้วผมเผลอพูดว่าไหนเรามาดูพัสดุกันดีกว่าคุณก็อาจจะคาดการณ์ได้ว่าตัวผมไว้ใจคุณผู้ฟังนั่นเองครับหัวข้อต่อไปเราจะมาพูดถึงการยิงถล่มด้วยภาษากายครับคุณจะรู้ได้ทันทีหากคนที่คุณกำลังสนทนาด้วยนั้นรู้สึกอึดอัดกับประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่กำลังคุยกันเรามาสังเกตภาษากายตรงนี้กันครับโดยธรรมชาติแล้วเราจะขยับไปนั่งใกล้ๆหรือโน้มตัวเข้าหาคนที่เราอยากจะสร้างความสัมพันธ์ด้วยวงเล็บกรณีที่เขาไม่เฟกนะครับแต่ถ้าบางคนรู้สึกอึดอัดหรือไม่สนใจเธออาจจะเอนตัวไปทางจุดที่เป็นทางออกหรือขยับไปทางนั้นเลยก็ได้ผมว่าตรงนี้เลยครับคุณผู้ฟังต้องสังเกตให้ดีเวลาพูดคุยกับคนสำคัญสมมติคุณพูดอะไรกับเขาอยู่และอีกฝ่ายมองนาฬิกาอันนี้เป็นภาษาสากลคุณรู้แน่ๆว่าอีกฝ่ายกำลังรีบหรือหลุดความสนใจอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าคุณพูดกับอีกฝ่ายอยู่แล้วเขาชอบหันหน้าไปที่ทางออกตลอดเลยหันหน้าไปที่ประตูทางออกคุณตีความหมายได้เลยครับเขาอยากจะไปจากตรงนั้นแล้วถ้าทำครั้งสองครั้งอาจจะไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเผลอหันไปมองบ่อยๆคาดการณ์ได้เลยครับการวางสิ่งของระหว่างตัวเขากับตัวคนก็อาจจะเป็นสัญญาณถึงการปิดกั้นบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นเบาะแจกันหรืออะไรก็ได้ครับมากั้นระหว่างคุณกับเขาการวางสิ่งกีดขวางนั้นมันเท่ากับเธออยากจะพูดว่าฉันไม่อยากจะพูดถึงมันเขาจึงต้องแสดงความรู้สึกไม่พอใจด้วยการวางสิ่งกีดขวางมาขั้นกลางเพื่อปิดกั้นความรู้สึกอึดอัดนั่นเองเวลาที่คนเรานั่งเก็บแขนขาชิดลำตัวมันจะสะท้อนถึงความคิดที่ว่าฉันกำลังเก็บบางอย่างไว้ในใจก็ได้ครับเมื่อเรารู้สึกผ่อนคลายและมั่นใจเรามักจะยืดตัวออกเพื่อใช้พื้นที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่หากเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเราก็จะหดแขนขาเข้าหาตัวเพื่อใช้พื้นที่ทางกายภาพให้น้อยลงตรงนี้แหละครับจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาคุณไปเรียนเรื่องบุคลิกทีไรคุณจะได้ยินคำแนะนำหนึ่งก็คือพยายามกินพื้นที่ให้ได้เยอะๆยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงใช้ภาษากายให้กว้างไว้ก่อนตอนที่ผมเรียนการพูดในที่สาธารณะครับเจ้ามือครับมือกับแขนเป็นสิ่งที่แสดงถึงพลังอำนาจอย่างหนึ่งยิ่งใช้พื้นที่เยอะเท่าไหร่มันเท่ากับว่าผมยิ่งแสดงความมั่นใจออกมามากเท่านั้นตรงนี้คุณผู้ฟังสามารถเอาไปใช้ได้ครับเพียงแค่ว่าต้องเข้ากับบริบทเท่านั้นเองและผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือแม้ที่ผมจะกล่าวไว้ก่อนหน้านี้เป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะจริงและมันน่าสนใจแต่ภาษากายครับมันบังคับได้สมมุติผมอยากเอามือไปจับหน้าผมก็ทำได้เลยผมสามารถควบคุมภาษากายได้ถ้าผมรู้ตัวมากพอมันแกล้งทำกันได้ครับแต่วิธีต่อไปที่คุณผู้ฟังจะได้เรียนรู้คุณจะทำได้เลยว่าหากต้องการให้อีกฝ่ายแสดงถึงพิรุธหรือเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างคุณจะสังเกตอย่างไรแล้วต้องทำอย่างไรเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับคุณจะต้องค่อยๆเติมสิ่งกระตุ้นความตึงเครียดทางอารมณ์เข้าไปเพื่อกดดันอีกฝ่ายครับยั่วยุอ่อนๆเมื่ออีกฝ่ายถูกยั่วยุเขาจะเริ่มไม่สามารถควบคุมภาษากายของตัวเองได้ถึง 100% เหมือนก่อนหน้านั้นแล้วสมมติคุณผู้ฟังต้องการล้วงความลับอีกฝ่ายว่าอีกฝ่ายทำผิดในเรื่องหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่าสมมตินะครับมันจะมีข้อสงสัยหนึ่งสมมติหัวหน้าฝ่ายขนส่งสงสัยว่ามีพนักงานขับรถประจำทางดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และคุณเป็นหัวหน้าคุณไปถามพนักงานคนหนึ่งคนนั้นชื่อจอห์นคุณก็เลยถามเลยจอห์นผมอยากได้คำแนะนำอะไรจากคุณหน่อยเพื่อนร่วมงานของผมที่อยู่อีกอาคารมีปัญหากับพนักงานขับรถคนหนึ่งเธอรู้สึกว่าเขาอาจดื่มขณะปฏิบัติหน้าที่คุณพอจะมีคำแนะนำไหมว่าเธอควรคุยเรื่องนี้กับพนักงานคนนั้นอย่างไรดีตรงนี้แหละครับสมมติจอห์นที่คุณไปคุยด้วยคุณรู้อยู่ลึกๆแล้วว่าจอห์นเนี่ยแหละเป็นคนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตอนขับรถหากจอห์นทำผิดจริงเขาก็จะเริ่มรู้สึกอึดอัดแต่ถ้าหากเขาไม่ได้ดื่มเขาก็จะยินดีที่คุณมาขอคำแนะนำและแสดงความคิดเห็นออกมาฉะนั้นครับหากอยู่ดีๆจอห์นโผล่ออกมาเลยว่ามีใครไปบอกอะไรคุณหรือทำไมอยู่ๆคุณถึงมาถามผมเรื่องนี้ถ้าเป็นแบบนี้ครับมันบ่งบอกว่าจอห์นมีความกังวลบางอย่างในส่วนที่คุณกล่าวถึงพนักงานคนนั้นมันอาจจะไม่ได้หมายว่าเขาทำผิด 100% แต่คุณอาจอยากเพิ่มความตึงเครียดในการสนทนาอีกหน่อยด้วยการกล่าวหาอ้อมๆครับเช่นก่อนหน้านี้ผมได้ยินมาว่าคุณได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไหนคุณลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่ามันเป็นมาอย่างไร
ถ้าจอห์นเขาไม่ได้ดื่มจริงๆเขาก็อาจจะเฉยๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาเกิดร้อนตัวเท่านั้นแหละคุณก็อาจจะตัดสินได้อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นเบสิกแล้วกันเขาบอกไว้แบบนี้ครับตามแนวทางพื้นฐานแล้วคำตอบที่เป็นความจริงมันจะสั้นและตรงไปตรงมาและไม่ยุ่งยากครับสมมุติคุณผู้ฟังอยากรู้ว่าแฟนของคุณเนี่ยมีคนอื่นหรือเปล่ามีกิ๊กหรือเปล่ามีวิธีเช็คครับสมมติคุณไปถามว่าเนี่ยผมเห็นมาว่าคุณไปแอบคุยกับคนอื่นพอดีผมได้ข่าวมาทีนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าเธอตอบว่านี่คุณสงสัยในความซื่อสัตย์ของฉันเหรอคุณมาถามฉันอย่างนี้ได้อย่างไรนี่มันบ้าไปแล้วถ้าเขาตอบแบบนี้คุณสงสัยเขาได้เลยครับคุณสงสัยแฟนคุณได้เลยแต่ถ้าเขาตอบว่าไม่ได้ทำสั้นๆเรียบง่ายตรงตัวอันนี้พอจะเชื่อถือได้บ้างครับเป็นการตอบกลับข้อกล่าวหาที่สามารถพอจะคาดการณ์หรือทำนายผลลัพธ์ได้ส่วนหนึ่งผมว่าสิ่งนี้สามารถเอาไปจับโกหกได้สามารถทำให้คุณวิเคราะห์จากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเพราะถ้าอีกฝ่ายตอบว่าไม่หรือใช่ก็คือเขาอาจจะบอกความจริงมันจะเป็นคำตอบสั้นๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาตอบกลับมาว่านี่คุณสงสัยในตัวฉันเหรอฉันจะโกหกคุณไปทำไมใครเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณมันก็จะดูแปลกๆใช่ไหมครับเพราะมันยืดเยื้อยืดยาวหรือบางครั้งเขาอาจจะถ่วงเวลาด้วยการไหนเมื่อกี้คุณถามว่าอะไรนะไหนลองทวนคำถามหน่อยเป็นการซื้อเวลานั่นเองผมว่าสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่สมมุติถ้าตัวผมเป็นคนโกหกก็สู้ยากครับต่อต้านยากมันเป็นสัญชาตญาณภายในในงานทางจิตวิทยาเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับการโกหกมันใช้พลังงานสูงมากหากเรากำลังโกหกใครคนหนึ่งก็เท่ากับว่าพื้นที่สมองของเราถูกใช้ไปกับการปั้นแต่งเรื่องราวเราก็จะไม่มีพื้นที่ไปควบคุมคำพูดของตัวเองหรือบางทีเราอาจจะลืมไปเลยว่าเราโกหกเรื่องอะไรไปบ้างเราจะมาดูกันว่าปัจจัยที่จะทำให้คุณระวังสัญญาณของการหลอกลวงมีอะไรบ้างมันจะมีอยู่4ข้อครับข้อที่1การพูดจาสูงส่งและใช้ปรัชญาข้อเขียนหรือคำพูดใดก็ตามที่เริ่มต้นด้วยการพยายามแก้ตัวในทำนองขอความยุติธรรมหรือความเป็นธรรมมันอาจจะสามารถแสดงถึงปัญหาบางอย่างได้เขาแนะนำแบบนี้ครับจงระมัดระวังการเบี่ยงเบนคำพูดเชิงปรัชญาต่างๆเช่นมันไม่ควรจะต้องเป็นแบบนี้เลยเด็กสมัยนี้ไม่เข้าใจหรอกหรือนี่ไม่ใช่ประเทศที่ฉันจำได้เสียแล้วจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังการพูดจาสูงส่งหรือพยายามยกปรัชญามาใช้คือการที่คนคนนั้นพยายามหาเหตุผลให้กับการกระทำของตัวเองอย่างที่2คือการอ้างคำพูดของตัวเองครับการอ้างอิงกลับไปที่คำพูดของตัวเองเป็นสัญญาณที่คุณสามารถคาดการณ์ได้ว่าคนคนนี้กำลังโกหกอยู่แต่ไม่ 100% นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างที่ผมได้พูดไปข้างต้นอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้และตามที่ได้อธิบายไปแล้วตอนต้นหากผมใช้ประโยคนี้บ่อยๆมันเป็นสัญญาณของการหลีกเลี่ยงความผิดพลาดในการถ่ายทอดข้อมูลเพราะการโกหกมันใช้พลังงานเยอะครับแทนที่ผมจะต้องคิดประโยคใหม่ผมอ้างกลับไปถึงสิ่งที่พูดไว้ก่อนหน้าแทนที่จะต้องโกหกใหม่ประหยัดพลังงานใช่ไหมครับและไม่รู้ตัวด้วยอย่างที่3คือความซับซ้อนในความเรียบง่ายคำพูดที่ตรงไปตรงมาและการแสดงออกอย่างจริงใจนั้นมักจะใช้ประโยคที่มีโครงสร้างซับซ้อนระดับหนึ่งครับพูดง่ายๆก็คือคนโกหกจะใช้คำที่ยาวและยุ่งยากกว่าแต่ไม่ซับซ้อนครับมักจะพูดออกทะเลแล้วก็วนกลับมาเรื่องเดิมนั่นเองคนที่พูดความจริงสื่อสารด้วยประโยคที่ชัดเจนและตรงประเด็น precise and simple นั่นเองข้อสุดท้ายครับอันนี้ชัดเจนดูโล่งใจเมื่อการสนทนาจบลงการหลอกลวงมันใช้พลังงานเยอะใช่ไหมครับคุณจึงต้องคอยดูหรือฟังเวลาเปลี่ยนหัวข้อสนทนาให้ดีสมมติคุณผู้ฟังสงสัยว่าแฟนคุณแอบไปคุยกับคนอื่นแล้วพอคุณเปลี่ยนเรื่องสนทนาเขาดูโล่งใจเสียงเขาเริ่มเปลี่ยนท่าทางเขาดูผ่อนคลายขึ้นผมว่ามันเป็นสัญญาณที่มันก็ชัดเจนแล้วแหละครับเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยยิ่งอีกฝ่ายเปลี่ยนอารมณ์รวดเร็วมากเท่าไหร่ยิ่งบ่งบอกว่าเขารู้สึกอึดอัดกับเรื่องที่คุยก่อนหน้ามากเท่านั้นลองทดสอบว่าเขาพยายามรีบเปลี่ยนเรื่องทันทีหรือไม่ถ้าเขาถูกกล่าวหาในสิ่งที่แย่มากและเป็นผู้บริสุทธิ์เขาย่อมไม่พอใจในข้อกล่าวหานั้นแล้วยืนกรานที่จะพูดคุยในประเด็นนั้นให้มากขึ้นพูดได้อีกอย่างก็คือถ้าเขาไม่ได้ผิดและเขาบริสุทธิ์จริงเขาอาจจะต้องการคุยกับคุณเพิ่มขึ้นด้วยว่าคุณไปรู้อะไรมาทำไมคุณถึงเข้าใจอะไรแบบนี้ถ้าเขาจริงใจนะครับแต่ถ้าคนที่มีความผิดจะต้องการเปลี่ยนเรื่องทันทีและรีบจบการสนทนานั้นฉะนั้นพูดได้อีกอย่างครับช่วงที่เปลี่ยนหัวข้อนี่แหละเวลาทองครับอย่าพลาดช่วงนั้นอย่าพลาดการสังเกตช่วงนั้นคนที่มีความผิดแน่นอนครับต้องการเปลี่ยนเรื่องในขณะที่คนบริสุทธิ์อาจจะอยากแลกเปลี่ยนข้อมูลให้มากขึ้นนี่ก็คือส่วนของการโกหกละกันคุณผู้ฟังน่าจะเข้าใจภาษามนุษย์มากขึ้น
ย้ำอีกครั้งนะครับสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดอาจจะไม่ได้แสดงถึงผลลัพธ์หรือการันตีการคาดการณ์ 100%แต่ถ้าหากมันเกิดขึ้นบ่อยๆคุณผู้ฟังก็อาจจะพอทำนายได้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดหรือรู้สึกอะไรอยู่นี่ก็เป็นครึ่งหนึ่งของหนังสือจิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุดแล้วกันครับขั้นสุดจริงๆครับผมรู้สึกว่ามันเป็นจิตวิทยาที่ลึกมากผมพยายามเอามาเรียบเรียงแล้วก็อธิบายให้ง่ายที่สุดหวังว่าคุณผู้ฟังจะสามารถเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับและทางทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งครับคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้กับพรีเมียมคอนเทนต์นะครับทุกคอนเทนต์ทุกตำราเป็นเนื้อหาความสำเร็จที่ผมพยายามคัดเลือกและกลั่นกรองมาให้สามารถสมัครได้ตั้งแต่ www.thelibrary เลยแล้วก็ YouTube Membership สำหรับ Premium Content นะครับและเช่นเคยครับหากฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ